วันนี้เป็นวันที่ 23 เมษายน ตรงกับวันอังคารขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 เป็นวันที่ชาวประชาชนคนบางประกงได้พบพระพ่อพุทธโสธรรอบ245 ปี วันนี้ในวันพระมหาเถรราชาคณะมาเชิญทุกคนให้เป็นสิริมงคลท่านทั้งหลายพ่อสดที่ดิมศพมาเจ้าสมากับเจ้าพรจากพ่อพุทธโสธรที่ศักดิ์สิทธิ์ประทานพรเป็นเทียบให้คนไทยทุกท่านทุกคนพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยการเจริญเสริมให้ความปลอดภัยและขอพรจากพ่อพุทธโสธรศักดิ์สิทธิ์ประทานพรเป็นเทียบให้คนไทยทั้งปวงพบกับพระพุทธโธพระธรรมโมพระสังโฆให้โชคดีทั้งวันทุกนาทีโชคดีตลอดเวลาสมใจปรารถนาใครเห็นภาพนี้ขอให้เป็นคนโชคดีทั้งวันทุก